สวัสดีครับผมแบงค์บูนะครับหลังจากที่ผมรีวิวกล้อง Fuji Film X106 ไปนะครับซึ่งก็มีหลายๆคอมเมนต์เข้ามานะครับว่าอยากได้กล้องไว้ถ่ายแฟนถ่ายพอร์เทรตช่วยแนะนำเลนส์งบเบาๆรวมบอดี้เนี่ยไม่เกิน 30,000 ได้ไหมก็บอกตรงๆนะครับว่าตอนนี้เนี่ยมือสองของกล้อง Fuji Film ทุกตัวทุกรุ่นนะครับราคาแทบไม่ต่างจากราคามือหนึ่งมากนักสักเท่าไหร่เลยนะครับบางรุ่นเนี่ยมือสองแพงกว่ามือหนึ่งด้วยซ้ำนะครับคงจะหายากซะหน่อยนะครับและก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็ใช้แต่เลนส์ค่ายมาตลอดด้วยไงแต่วันนี้นะครับผมได้ลองเลนส์จากค่าย Viltrox ทั้ง2ระยะนะครับเป็นตัวระยะ 35mm f 1.7 นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งเป็นระยะ 28mm f 4.5 นะครับที่เป็นทรงแพนเค้กเหมือนเลนส์แคปนะครับพอใส่เข้ากับ Fujifilm X-M5 ตัวนี้แล้วเนี่ยยิ่งดูคอมแพคดีเลยนะครับซึ่งเลนส์ทั้ง2ตัวนี้นะราคาค่าตัวของเขาก็เบาๆสบายกระเป๋าอีกด้วยแต่คุณภาพของภาพที่ได้จะเป็นยังไงนะครับผมชอบไหมและมีอะไรที่น่าสังเกตบ้างนะครับก่อนจะไปรับชมกันก็ฝากกดติดตามช่องแมงบูของเรา2คนไว้ให้ด้วยนะครับถ้าใครกดแล้วกับชมกันเลยครับซึ่งเลนส์ Viltrox ตัวแรกที่ผมจะพูดถึงเลยนะครับก็คือ Viltrox AF 35mm f 1.7 Air นะครับเป็นเลนส์สำหรับกล้องเซนเซอร์ APS-C นะครับที่มีให้เลือกถึง3เมาส์อย่าง Fujifilm X Mount แบบนี้นะครับ Sony E Mount นะครับแล้วก็ Nikon Z Mount นั่นเองนะครับตัวระยะของเลนส์ตัวนี้นะครับเมื่อเทียบเท่ากับระยะ Full Frame เนี่ยจะอยู่ที่ 52.5 มิลลิเมตรนะครับใกล้เคียงกับเลนส์ค่ายอย่างระยะ 35 มิลลิเมตรเลยนะที่เป็นระยะยอดนิยมเลยอ่ะที่ถ่ายทั่วไปได้พอร์เทรตได้ละลายหลังได้นะครับเพราะตัวเลนส์ของเขานะครับจะมีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f 1.7 นะครับโบเก้ละลายหลังกลมสวยนะครับเพราะว่าด้านในของเขาเนี่ยมีกลีบเลนส์นะครับถึง9เบรดด้วยกันเลยทีเดียวและชิ้นเลนส์ด้านในนะครับก็แบ่งออกเป็น9กลุ่มมี11ชิ้นเลนส์โดยจะมีชิ้นเลนส์ ED นะครับ1ชิ้นที่แก้ความคลาดเคลื่อนของสีเพิ่มความคมชัดของภาพให้เราได้นะครับแล้วก็มี aspherical lens นะครับ1ชิ้นนะครับที่แก้ความบิดเบือนของภาพแก้ distortion ของเราได้นะครับและเลนส์ high refractive อีก2ชิ้นนะครับที่จะช่วยลดอาการเหลื่อมของสีช่วยให้สีสันของภาพของเราเนี่ยตรงได้ด้วยนะและจากที่ได้เอาไปลองถ่ายมาหลายๆวันหลายๆสถานที่นะครับภาพที่ได้จากตัวเลนส์ตัวนี้นะครับผมก็คิดว่ามีความคมชัดสีสันดีเลยนะโดยฟิล์มซิมูเลชันที่เพื่อนๆเห็นตอนนี้นะครับที่ผมใช้เนี่ยก็จะเป็นแบบคลาสสิกโครมนะครับออกมาจาก Fujifilm X-M5 ตัวนี้เลยนะครับเป็น JPEG แบบจบหลังกล้องไม่มีการปรับแต่งอะไรเลยนะครับในเรื่องของระบบโฟกัสของตัวเลนส์นะครับก็ทำออกมาได้ดีเช่นกันนะครับผมลองถ่ายภาพต่อเนื่องด้วย Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับ8 frames per second นะครับ8ภาพต่อวินาทีเนี่ยทำออกมาได้ดีจิกได้ไม่มีหลุดนะครับอาจจะมีหลุดบ้างแต่ว่าไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าเป็นปัญหาอะไรนะครับรวมถึงเวลาที่ถ่ายวิดีโอก็โฟกัสได้แม่นกลางใกล้ไกลเนี่ยจับได้ทั้งตาแล้วก็หน้าบุคคลได้อีกด้วยนะเลนส์ตัวนี้นะครับจะมีระยะโฟกัสได้ใกล้สุดเนี่ยอยู่ที่33เซนติเมตรนะครับพร้อมอัตราขยายอยู่ที่ 0.13x นะครับที่สำคัญนะครับแถมยังโฟกัสเงียบนะครับไม่มีเสียงมอเตอร์โฟกัสรบกวนคลืดแบบ 35mm f 1.4r ของเลนส์ค่ายแน่นอนนะสำหรับหน้าเลนส์ของ Viltrox 35 f 1.7 ตัวนี้นะครับจะใส่ฟิลเตอร์ขนาด 52mm นะครับซึ่งหน้าเลนส์ของตัวเขาเองเนี่ยแบบที่ยังไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์นะครับก็จะมีการเคลือบกันน้ำไว้ให้แล้วอีกด้วยนะซึ่งในกล่องนะครับเขาก็จะมีฮูดบังแสงมาให้เราใช้งานได้อีกด้วยเช่นกันนะด้านหลังของตัวเลนส์นะครับก็เป็นเมาส์อลูมิเนียมอลลอยที่ดูแบบแข็งแรงเหมือนเลนส์ค่ายเลยนะครับและที่สำคัญนะผมเพิ่งเคยเจอว่าเลนส์เนี่ยมีพอร์ต USB-C อยู่ทางด้านหลังด้วยนะครับซึ่งจะบอกว่าเอาไว้สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์เวลาที่มีกล้องใหม่ออกมาอะไรแบบนี้นะครับให้ใช้เลนส์เข้ากับตัวกล้องใหม่ๆที่ออกมานั้นได้นะครับและถึงตัวบอดี้เลนส์ของเขานะครับจะเป็นพลาสติกนะครับแต่ก็รู้สึกว่าหนาแข็งแรงในระดับหนึ่งเลยนะครับไม่ได้รู้สึกว่ามันก้องแก๊งอ่ะให้ฟีลเหมือนวัสดุเดียวกับเลนส์คิดของค่ายอ่ะเลยทำให้มีน้ำหนักเบานะครับเพียง170 กรัมเท่านั้นนะครับไม่หนักเลยนะสะพายพกพาหยิบจับสะดวกนะครับเหมาะกับกล้องทั้งเล็กทั้งใหญ่ได้เลยถัดมาเดี๋ยวเรามาดูเลนส์ตัวนี้กันบ้างนะครับนี่ตัวนี้ Viltrox AF 28mm f 4.5 นะครับทรงแพนเค้กแบบนี้เลยทุกคนโอ้โหบางมากเลยใช่ไหมเลนส์บางอยู่ที่ 15.25 มิลลิเมตรเท่านั้นเองน้ำหนักนะครับเบาเพียง60 กรัมเท่านั้นเองอีกด้วยเบามากทุกคนพออยู่กับกล้องตัวเล็กๆอย่าง Fuji X-M5 เนี่ยมันดูดีลงตัวมากเลยนะทุกคนดูเป็นกล้องคอมแพคที่พกพาสะดวกขึ้นมาได้ทันทีเลยเลนส์ตัวนี้นะครับเพิ่งออกมาได้ไม่นานมานี้เลยนะครับและตอนนี้นะครับตัวเลนส์ของเขานะครับ
จะมีเพียงแค่ X mount ของ Fujifilm ตัวนี้แล้วก็ E mount ของ Sony เท่านั้นนะครับสำหรับเลนส์ระยะ 28 มิลลิเมตรแบบนี้นะครับพอเราคูณ 1.5 จากตัวเซ็นเซอร์ APS-C ของกล้องที่เราใช้งานแล้วนะครับจะเทียบเท่าระยะ Full Frame อยู่ที่ 42 มิลลิเมตรนะครับอยู่ในช่วงกลางๆ normal นี่แหละนะครับเหมาะกับการถ่าย Street Landscape นะครับพอมีพื้นที่เก็บแบ็กกราวด์ให้เราเล่าเรื่องราวของภาพได้ด้วยนะในส่วนของรูรับแสงของเลนส์นะครับจะฟิกไว้เลยนะครับอยู่ที่ f4.5 นะครับซึ่งปรับกว้างแล้วก็ปรับแคบไม่ได้แล้วนะทุกคนอยู่ที่ f4.5 ยังไงอย่างนั้นเลยนะซึ่งนั่นก็เป็นข้อดีที่ทำให้เลนส์เนี่ยมีความชิ้นบางแบบนี้ได้นะครับโดยภายในตัวเลนส์ตัวนี้นะจะประกอบไปด้วย6ชิ้นเลนส์6กลุ่มนะครับตัวเล็กบางแค่นี้เนี่ยประกอบไปด้วย6ชิ้นเลนส์แล้วนะเอาดิโดยในนี้นะครับจะมี ED เลนส์นะครับ2ชิ้นที่ช่วยลดอาการคลาดเคลื่อนของสีเพิ่มความคมชัดนะครับและให้สีสันที่แม่นยำของภาพเราได้และยังมีชิ้นเลนส์ aspherical อีก2ชิ้นอีกด้วยที่ช่วยลดอาการบิดเบือนของภาพให้เราด้วยนะและถึงแม้ว่าเลนส์ของเขานะครับจะมีค่ารูรับแสงอยู่ที่ f4.5 ใช่ไหมอาจจะไม่ได้สามารถละลายหลังได้เท่ากับรูรับแสงแบบ f1.7 ได้แน่นอนนะครับแต่ถ้าใครที่ชอบแบบไม่ได้ถ่ายละลายหลังจนเกินไปแบบดูรู้ว่าถ่ายอยู่ที่ไหนแบบฉากหลังมันไม่ได้เบลอไปหมดนะครับตัวนี้ก็ตอบโจทย์นะทุกคนและถ้าเราถ่ายเข้าใกล้ที่ระยะใกล้สุดนะครับของตัวเลนส์เนี่ยจะอยู่ที่34เซนติเมตรนะครับก็ยังพอที่จะละลายหลังได้สวยอยู่นะครับและอีกจุดเด่นของเลนส์ Viltrox AF 28 มิลลิเมตร f 4.5 ตัวนี้นะคือแฉกไฟที่ดูมีความเป็นประกายเหมือน Starlight มากๆเลยนะสำหรับการทำงานโฟกัสนะครับก็อาจจะเป็นข้อสังเกตสำหรับส่วนตัวของผมนะคือถ้าถ่ายเป็นซิงเกิลช็อตเอาจริงๆก็ทำออกมาได้ดีนะครับแต่ถ้าเราถ่ายแบบต่อเนื่อง continuous หรือถ่ายวิดีโอนะครับโฟกัสจะไม่ทันทำให้ภาพที่ได้เนี่ยหลุดโฟกัสเยอะนะครับรวมถึงเวลาที่เราถ่ายย้อนแสงในที่แสงน้อยเนี่ยก็เช่นกันนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับก็ต้องให้ความเป็นธรรมกับตัวเลนส์ของเขาด้วยนะเพราะเลนส์ของเขานะครับก็มีขนาดบางเท่านี้แล้วใช่ไหมก็อาจจะไม่ได้มีมอเตอร์โฟกัสภายในที่มีขนาดใหญ่ช่วยเหมือนเลนส์ตัวใหญ่ขนาดนี้แน่นอนนะครับรวมถึงค่ารูรับแสงที่คงที่และก็ไม่ได้กว้างแบบนี้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นแล้วผมคิดว่าถ้าเราเลือกเลนส์ให้เหมาะกับภาพที่เราจะถ่ายได้เนี่ยก็จะเวิร์กมากๆนะครับแบบใครที่ชอบออกไปถ่ายสตรีทนะครับก็โฟกัสแบบกะระยะหรือว่าไฮเปอร์โฟกัสก็ได้นะครับรวมถึงการออกไปถ่ายที่แบบนิ่งๆแลนด์สเคปวิวต่างๆหรือแม้กระทั่งพอร์เทรตที่ไม่ได้มีการเคลื่อนไหวอะไรเยอะนะครับแบบนั้นเนี่ยก็จะเวิร์กกว่านะหน้าเลนส์ของตัวนี้นะครับเราจะไม่มีเลนส์แคปนะครับฝาหน้าเลนส์มาครอบไม่สามารถใส่หน้าฟิลเตอร์ป้องกันหน้าเลนส์ได้ด้วยนะแต่เราสามารถเลื่อนเปิดปิดหน้าเลนส์แบบนี้ได้ใช้งานง่ายนะครับไม่ต้องเก็บฝาหล่นหายด้วยนะแต่อย่าลืมเปิดปิดหน้าเลนส์ก่อนใช้งานเท่านั้นเองนะครับและด้านหลังของเขานะครับก็ยังเป็นเมาส์แบบอลูมิเนียมอลลอยแข็งแรงและก็ยังมีพอร์ต USB-C สำหรับอัปเดตเฟิร์มแวร์ได้ด้วยเช่นกันนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับเลนส์ Viltrox ทั้ง2ตัวนี้นะครับมาพูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับส่วนราคาค่าตัวของเลนส์ Viltrox AF 35 มิลลิเมตร f 1.7 Air ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่6ใบเทามีทอนนะครับหรือ 5,990 บาทนั่นแหละครับและราคาของเลนส์ Viltrox AF 28 มิลลิเมตร f 4.5 ตัวนี้นะครับจะเบาสบายเหมือนตัวเลนส์เลยเพียง 3,190 บาทนะครับนี่ยังไม่นับช่วงโปรโมชั่นต่างๆอีกด้วยนะที่จะถูกลงไปกว่านี้นะครับผมใส่ตะกร้าหน้าคลิปซ้ายล่างนี้ไว้ให้แล้วด้วยนะครับใครสนใจก็ไปเลือกซื้อกันได้เลยล่ะเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้กันบ้างนะครับเป็นกล้องตัวใหม่ของค่าย Fujifilm ที่เพิ่งเปิดตัวไปช่วงตุลาคมปีที่แล้วเลยนะครับและก็แน่นอนนะเหมือนเดิมขายหมดขายดีจนไม่มีของตอนนี้ก็ต้องพรีออเดอร์เหมือนเดิมนะครับกับราคาค่าตัวอยู่ที่ 33,990 บาทนะครับที่จะได้เลนส์คิด XC 15-45 มิลลิเมตรนะครับ f 3.5-5.6 OIS PZ มาอีกด้วยนะซึ่งถ้าใครอยากลองนะครับแต่ไม่อยากรอ P เนี่ยก็เข้าไปเช่าที่ร้าน Snapshot Fortune ชั้น 2 กันได้นะครับซึ่งตัวเลนส์คิดที่ผมบอกไปนะครับที่มากับกล้องผมไม่ได้เอามาใช้ในวันนี้นะครับเพราะคิดว่าส่วนใหญ่เนี่ยคนก็จะมองหาเลนส์เพิ่มเสริมกันมากกว่านะครับผมเลยแนะนำเลนส์2ตัวก่อนหน้านี้ของ Viltrox ไปนะครับสำหรับกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับเป็นกล้องตัวระดับเริ่มต้นนะสำหรับมือใหม่อะไรแบบนี้นะครับมีบอดี้ดีไซน์แบบมินิมอลเล็กพกพาสะดวกหล่อเท่สไตล์เล็กโทแบบที่ Fujifilm ทำได้ดีอยู่แล้วนะครับมีหน้าจอขนาด3นิ้วอยู่ที่ 1.04 ล้านจุดด้วยนะเป็นแบบ Wide Angle ด้วยครับหมุนพับเซลฟี่ได้ถ่ายมุมสูงมุมต่ำอะไรแบบนี้ก็ได้สะดวกนะครับและตัวนี้นะครับมีน้ำหนักเบาเพียง355 กรัมเท่านั้นเองด้วยนะมีฮอตชูด้านบนนะครับใส่แฟลชจิ๋วๆอย่าง Medalight F1 แบบนี้ก็ใช้งานได้เลยนะและ Fujifilm X-M5 นะครับจะใช้เซ็นเซอร์ X-Trans CMOS 4นะครับความละเอียดอยู่ที่ 26.1 ล้านพิกเซลนะครับ
มี Exposure File นะครับเหมือนได้ยกรุ่น Fujifilm X-S20 นะครับเรียกว่ายกเครื่องมาแบบตัวกลางๆบนๆมาให้มือใหม่อย่างพวกเราเนี่ยได้ใช้เลยนะครับสำหรับการถ่ายภาพนิ่งถ่ายภาพต่อเนื่องเนี่ยเห็นตัวเล็กแบบนี้นะครับ XM5 ของ Fuji ของเขาเนี่ยรัวได้8เฟรมต่อวินาทีนะครับและแบบอิเล็กทรอนิกส์ชัตเตอร์นะครับรัวได้ถึง30เฟรม per second เลยนะแต่ภาพก็จะถูกครอปออกไปนะครับและในเรื่องของ Speed Shutter ที่ตัวกล้องทำได้เร็วสุดนะครับจะอยู่ที่1/4,000 วินาทีด้วย Mechanic Shutter นะครับและ1/32,000 วินาทีด้วย Electronic Shutter นะครับในส่วนของค่า ISO ของตัวกล้องที่เราสามารถเลือกปรับใช้งานได้ตั้งแต่ ISO 160นะครับไปจนถึงระดับ 12,800 เลยทีเดียวนะซึ่งสามารถ extend ขยายค่า ISO ของเรานะครับออกไปได้สูงถึงระดับ 51,200 ISO อีกด้วยนะแต่ถ้างานวิดีโอนะครับจะขยายได้สุดที่ 25,600 ISO นะครับในเรื่องของระบบโฟกัสของกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับจะเป็นแบบ Subject Detection AF นะเพื่อนๆเทคโนโลยีล่าสุดที่ยกมาจาก Fujifilm X106 แล้วก็ X-T50 เลยนะครับให้เราได้ใช้งานกันแบบในราคาที่จับต้องได้แบบนี้เลยคือเขาใช้ระบบ AI เข้ามาช่วยตรวจจับวัตถุต่างๆ เช่นสัตว์รถนกโดรนเครื่องบินอะไรแบบนี้นะครับพร้อมระบบ Face Eye AF นะครับที่แม่นยำมีอัลกอริทึม AF ใหม่นะที่ช่วยให้ติดตามวัตถุเคลื่อนไหวและโฟกัสได้ดีแม้ในที่แสงน้อยให้เราได้ใช้งานอีกด้วยนะและที่เป็นจุดเด่นไฮไลท์สำหรับกล้อง Fujifilm ทุกรุ่นเลยนะครับคือระบบฟิล์มซิมูเลชันคือในรุ่น Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็จะมีไดอัลด้านบนของตัวกล้องเนี่ยสำหรับการปรับเปลี่ยนฟิล์มซิมูเลชันมาให้ปรับเปลี่ยนลุคฟิล์มที่ถูกใจได้ง่ายๆเหมือนกับกล้องรุ่น X-T50 II เลยนะครับซึ่งถ้าสีฟิล์มแบบไดอัลยังไม่ถูกใจเพื่อนๆเนี่ยด้านในก็มีให้เลือกปรับได้ถึงอีก20แบบเลยทีเดียวนะแล้วเราก็สามารถคัสตอมฟิล์มซิมูเลชันนะครับที่เราชอบนะครับมาไว้ด้านบนไดอัลนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะซึ่งถ้าใครนะครับที่ยังเลือกสีฟิล์มที่ถูกใจไม่ได้นะครับเพราะว่ามันมีเยอะไปหมดใช่ไหมเราเป็นมือใหม่ด้วยและยังไม่มีพื้นที่ที่จะถ่ายรอไฟล์หรืออยากมาปรับเปลี่ยนทีหลังด้วยผมแนะนำนะครับให้ถ่ายด้วยฟิล์มซิมูเลชันแบ็กเก็ตติ้งนะครับหรือว่าการถ่ายคอมฟิล์มสีนะครับให้เราเข้าไปที่ปุ่ม Drive ทางด้านซ้ายบนนี้นะครับเลื่อนไปที่เมนู Backgetting นะครับเลื่อนไปทางขวา Film Simulation Backgetting จากนั้นให้เรากดปุ่ม Q จิ๋วๆตรงนี้นะครับที่แอบไว้ทางด้านบนของตัวกล้องตรงนี้เนี่ยจะสามารถเลือกได้ว่าภาพที่ 1 2 3 จะให้เป็นสีฟิล์มอะไรนะครับอย่างผมเนี่ยก็เลือกเป็น Classic Chrome อันดับ1ใช่ไหมอันดับ2ก็จะเป็น Lila Edge นะครับอันดับ3นะครับผมก็จะเลือกเป็น Classic Negative นะครับเพราะในการถ่ายแบบนี้นะครับเรากดชัตเตอร์เพียง1ครั้งนะครับจะได้ไฟล์ภาพออกมา3ภาพพร้อมกันเลยนะครับแต่สีฟิล์มลุคที่ได้เนี่ยก็จะแตกต่างกันตามที่เรากำหนดไว้นะครับในกรณีที่เรายังเลือกไม่ได้ว่าจะใช้สีอะไรหรือชอบหลายแบบก็สามารถใช้งานแบบนี้มาเลือกใช้งานได้นะครับแต่ว่าโน้ตไว้อย่างหนึ่งนะครับการที่ถ่ายออกมา3ภาพพร้อมกันแบบนี้เนี่ยก็จะใช้พื้นที่ของการเนี่ยเยอะอยู่เหมือนกันนะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างนะครับการตั้งค่าอื่นอย่าง Grain Effect นะครับ Color Chrome Effect Effect Blue White Balance Dynamic Range นะครับ De-Lens Priority Tone Curve Highlight Shadow Color Sharpness อะไรพวกนี้เนี่ยที่เราปรับแล้วมันจะมีผลต่อสีต่อภาพต่อความคมชัดอะไรแบบนี้นะครับมันจะมีผลต่อฟิล์มซิมูเลชันทั้ง3รูปแบบเลยนะครับก็จะถูกปรับใช้ลงไปเหมือนกับทุกสีที่เราถ่ายคอมฟิล์มออกมาได้ด้วยนะซึ่งบางลุคบางโทนที่เราถ่ายไปนะครับก็อาจจะไม่ได้เหมาะกับการตั้งค่าด้านในที่มีรายละเอียดต่างๆให้ได้ลองนะเพื่อนๆที่สนใจนะครับผมแนะนำให้ลองโหลดแอป Fuji X Weekly นะครับมาเลือกปรับสีได้ตามที่คอมมูนิตี้ชาว Fuji นะครับมาแชร์เรซิปีต่างๆไว้เยอะมากกันได้นะยังไงก็ลองปรับเลือกใช้กันดูนะครับถัดมาในเรื่องของงานวิดีโอกันบ้างนะครับสำหรับ Fujifilm X-M5 นะครับที่สามารถถ่ายได้ระดับ 6.2K นะครับ 30p 422 10 บิตเลยทีเดียวนะและในระดับ 4K นะครับจะอยู่ที่ 24p แล้วก็ 30p ซึ่งถ้าเราเลือกคุณภาพแบบ 50p ไปจนถึง 60p ในระดับ 4K นะครับภาพที่ได้เนี่ยก็จะถูกครอปแบบ 1.18x ด้วยนะครับและตอบโจทย์สายคอนเทนต์วิดีโอแนวตั้งได้แบบที่ไม่ต้องไปตั้งกล้องเป็นแนวตั้งอีกด้วยนะครับสามารถถ่ายด้วย F-Log นะครับแล้วก็ F-Log 2 ได้ด้วยนะใครที่อยากฝึกเกรดสีให้ภาพมี Dynamic Range ที่มากขึ้นเนี่ยก็มีให้เลือกใช้งานนะครับหรือสำหรับใครที่ไม่อยากแต่งเพิ่มก็สามารถใช้ฟิล์มซิมูเลชันทั้ง20แบบกับวิดีโอได้ด้วยเช่นกันนะครับสำหรับในเรื่องระบบกันสั่นนะครับน่าเสียดายที่ไม่มี IBIS มาให้ในตัวนะครับแต่ก็มี DIS นะครับหรือว่า Digital Image Stabilization นะ
ที่จะใช้ได้เฉพาะในโหมดวิดีโอและภาพที่ได้เนี่ยถ้าเราเปิดใช้งานนะครับก็จะถูกครอป 1.32x ด้วยนะนอกจากนี้นะครับเขายังมีระบบเสียงไมค์บิวอินเนี่ยที่มีให้ถึง3ตัวรอบด้านบนนะครับที่เลือกโหมดรับเสียงได้ถึง4โหมดนะครับก็จะเป็นแบบเซอร์ราวด์รอบตัวกล้องนะครับฟอนต์ Priority เนี่ยที่จะเลือกรับเสียงด้านหน้าเฉพาะตัวกล้องที่เราถ่ายไปได้แบบ Talking Head หรือว่าเป็นแบบ Back Priority นะครับที่พอเวลาเราจะถ่ายภาพไปบรรยายภาพไปเนี่ยเสียงที่ได้เนี่ยก็จะมาจากทางด้านหลังกล้องนะครับแล้วก็สามารถเลือกได้ทั้งฟอนต์แล้วก็ Back Priority พร้อมกันโดยที่ไม่เก็บเสียงรอบข้างของตัวกล้องได้ด้วยเช่นกันนะซึ่งตัวกล้องของ Fujifilm X-M5 นะครับก็จะมีการออกแบบให้ใช้งานพอร์ตไมค์ 3.5 มิลลิเมตรตรงตำแหน่งนี้ด้วยนะเพื่อนๆมาอยู่ทางฝั่งซ้ายมือด้านบนนี้เลยนะครับเพื่อไม่ให้เกะกะด้านมือขวาเวลาที่เราถือจับกล้องเวลาที่เราใช้งาน external mic ไปด้วยนะแต่ถ้าใครที่ใส่หูฟังเสียบชาร์จ USB-C นะครับใส่สาย HDMI ไปด้วยเนี่ยก็คงติดมือเราอยู่ดีนะตรงนี้สำหรับแบตเตอรี่นะครับก็ยังคงใช้แบตแบบลิเธียมไอออนขนาด 1,260 มิลลิแอมป์นะครับเหมือนกับรุ่นอื่นๆเลยนะคือเป็นรุ่นแบต NPW126S นะครับที่ถ่ายภาพนิ่งได้ประมาณ400รูปนะครับถ่ายวิดีโอ 4K ได้ประมาณ50นาทีนะครับเรามาพูดถึงในข้อสังเกตสำหรับกล้อง Fujifilm X-M5 นะครับจากความรู้สึกส่วนตัวที่ผมได้ใช้งานมาดูกันบ้างนะครับคือถ้าใครมือไม่ได้เล็กนะครับก็อาจจะไม่ได้ถนัดได้นะอาจจะต้องซื้อกริปมาเสริมเอาด้านล่างเอาแบบนี้นะครับดูอย่างผมเนี่ยนิ้วก้อยหลุดนิ้วนางหลุดนะครับแต่ถ้าเรากดชัตเตอร์เนี่ยมันก็จะมีแค่นิ้วก้อยที่หลุดใช่ไหมที่สำคัญนะครับโดนประจำคือนิ้วชี้นิ้วกลางเนี่ยจะไปโดนไดอัลด้านหน้าตรงนี้เนี่ยบ่อยมากซึ่ง default setting ของปุ่ม dial ด้านหน้านี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าสลับระหว่างค่า f รูรับแสงนะครับค่า ISO แล้วก็ฟิล์ม simulation มันก็จะวนไปใช่ไหมถ้าเราไปโดนมันนะครับก็จะทำให้เราไปเผลอโดนเปลี่ยนค่าได้โดยเฉพาะค่า ISO เนี่ยถ้าเราแบบโดนจนไปเปลี่ยนค่า ISO นะครับจากที่ผมตั้งไว้อยู่ที่ออโต้อยู่ดีๆเนี่ยก็จะกลายเป็นสูงไปจนสว่างหรือว่าต่ำไปจนมืดเนี่ยผมโดนมาแล้วนะซึ่งเราก็สามารถเลือกปิดได้แล้วนะครับเข้าไปที่เมนูอะไรแบบนี้เนาะแต่ผมแนะนำให้เหลือการตั้งค่าปรับค่ารูรับแสงไว้นะครับสำหรับใครที่ใช้โหมดถ่ายภาพแบบ AV แบบผมนะครับเพราะถ้าเลนส์ไม่มีวงแหวนปรับค่ารูรับแสงแบบนี้นะครับเราก็จะปรับค่า f ไม่ได้เลยนะแล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นยังไงกับกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับก็มาพูดคุยคอมเมนต์แลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่สนใจกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับแล้วช่วงนี้เนี่ยกำลังจะออกไปเที่ยวกันใช่ไหมแล้วอยากได้กล้องเลยไม่อยากรอพีนานหรืออยากลองใช้งานจริงๆดูก่อนมากกว่าแค่ออกไปลองเล่นที่หน้าร้านอะไรแบบนี้นะครับที่ร้าน Snapshot Fortune ชั้น 2 นะครับเขาก็มีบริการให้เราเลือกเช่ากล้องได้ด้วยเช่นกันนะครับโดยตัวกล้อง Fujifilm X-M5 ตัวนี้นะครับแล้วก็เลนส์คิดระยะ 15-45 มิลลิเมตรที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้จะอยู่ที่ราคาเช่านะครับ450 บาทต่อวันนะครับส่วนถ้าเป็นบอดี้ของ Fujifilm X-M5 ตัวเดียวนะครับจะอยู่ที่400 บาทต่อวันนะครับซึ่งชุดที่วางขายปกตินะครับเขาไม่มีขายแยกบอดี้อย่างเดียวด้วยนะเพื่อนๆซึ่งเลนส์ทั้ง2ตัวที่ผมพูดถึงไปก่อนหน้านี้เนี่ยที่ร้านเขาก็มีให้เช่าด้วยเช่นกันนะครับสำหรับ Viltrox 35 มิลลิเมตร f 1.7 Air ตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ราคาเช่าเนี่ย300 บาทต่อวันนะครับแล้วก็ระยะ 28 มิลลิเมตรของ Viltrox นะครับค่ารูรับแสง f 4.5 ตัวนี้นะครับอยู่ที่ราคาเช่า200 บาทต่อวันเท่านั้นนะครับลองติดต่อที่ร้านเข้าไปขอรายละเอียดกันได้นะครับได้ยินมาว่าถ้าเช่าทั้งกล้องแล้วก็เลนส์หลายวันนะครับราคาก็จะถูกลงด้วยเช่นกันนะครับซึ่งผมมองว่าการเช่ากล้องตอนนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีสำหรับคนที่มีงบจำกัดนะครับแบบถ้าซื้อแล้วไม่ชอบไม่ถูกใจไม่ได้ใช้บ่อยเนี่ยซื้อมาใช้แค่1ทริปแล้วนอนยาวก็จะเจ็บตัวได้นะครับอย่างผมเองเนี่ยก็ต้องยอมรับนะไม่สามารถซื้อกล้องทุกตัวมารีวิวได้เหมือนกันนะครับในส่วนนี้เนี่ยก็ถือว่าตอบโจทย์นั้นได้นะส่วนถ้าใครอยากพรีออเดอร์กล้อง Fujifilm นะครับเลือกซื้อเลนส์ค่ายของทาง Fujifilm เองเนี่ยแบบไม่อยากใช้ซ้ำมือกับใครนะครับที่ร้าน Snapshot นะครับเขาก็มีให้เราเลือกรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆนะครับแต่งกล้องอะไรพวกนี้เนี่ยด้วยเช่นกันนะครับก็ลองเข้าไปที่ร้านนะครับเลือกซื้อที่ร้าน Snapshot กันได้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกคนนะครับที่กำลังสนใจกล้องที่ถ่ายรูปจบหลังกล้องได้ฟิล์มลุคแบบ Fujifilm ที่ครองใจหลายๆคนมาโดยตลอดนะครับและกำลังมองหาเลนส์ที่ราคาเบาๆคุณภาพคุ้มๆอย่าง Viltrox ตัวนี้นะครับยังไงก็กดติดตามช่องแบงบูของเรา2คนไว้ด้วยนะครับแล้วเราจะได้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ